อเมโยโกะที่อเมโยโกะมีอะไรไปดูทุกชะตาในใจไหวにぎわいคึกคักにぎわいคึกคักสตรอเบอรี่ตลาดอเมโยโกหวานฉ่ำมากเลยเสียงอะไรมีรถไฟที่ผ่านอยากได้ก็เอาเลยอาหารผลไม้เชิญเฮ้ยสตรอเบอรี่เฮ้ยทาโกยากิรี Run.
ไปหาของกินอร่อยตลาดอเมโยโกะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ไปเที่ยวด้วยกันใหม่